สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่เนยฟู้ดค่ะวันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะทำขนมหยกมณีค่ะสูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆค่ะรสชาตินะคะหอมใบเตยมากๆค่ะแล้วก็ตัวสาคูของเราก็จะมีความนุ่มแล้วก็เหนียวอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะวันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้นะคะเป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะอยู่ที่100กรัมแล้วก็จะใส่ตะแกรงแล้วก็ล้างผ่านน้ำ1ครั้งค่ะเสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการต้มน้ำค่ะใช้น้ำเปล่านะคะอยู่ที่250 ml ต้มน้ำให้เดือดค่ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สาคูลงไปค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็กวนสาคูให้สาคูสุกนะคะเราใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะกวนไปเรื่อยๆนะคะพอสาคูเริ่มสุกแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำใบเตยแบบเข้มข้นนะคะลงไปอยู่ที่80 กรัมค่ะแล้วเราก็กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะเราจะกวนจนกว่านะคะสาคูของเรานะคะมีความเหนียวแล้วก็แห้งกว่านี้ค่ะอันนี้เราก็จะปรับเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่นะคะเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเราใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่100 กรัมนะคะอันนี้เราก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าสาคูของเรานะคะมีความเหนียวค่ะเมื่อสาคูของเรานะคะเหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะแล้วก็พักสาคูให้เย็นก่อนนะคะอันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะเมื่อสาคูของเราเย็นสนิทแล้วเราก็ตักสาคูนะคะเป็นคำๆค่ะแล้วก็คลุกด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะแบบนี้ค่ะมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดนะคะแล้วก็นำไปนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะสัก5นาทีค่ะมะพร้าวของเราก็จะไม่เสียง่ายนะคะแล้วก็ตักเป็นคำๆแบบนี้ค่ะช้อนแล้วก็จุ่มน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่ติดช้อนค่ะเสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกกับมะพร้าวให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะได้ขนมหยกมณีแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมหยกมณีค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะสีสวยน่าทานมากๆค่ะส่วนตัวสาคูของเรานะคะก็จะมีความเหนียวหนึบๆอร่อยมากๆเลยนะคะรสชาติก็คือทานคู่กับมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะเข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ